ออสเตรเลียไทยสลัดทะเลผู้ลอบขโมยทรัพย์สมบัตินับหมื่นชิ้นใต้ทะเลอ่าวไทยสมบัติใต้ท้องทะเลเป็นของที่ไม่มีเจ้าของหรือเปล่าใครต่อใครคิดจะแสวงหาแย่งชิงสิ่งที่อยู่ใต้ทะเลที่ไม่มีใครครอบครองก็ได้อย่างนั้นหรือถ้าเป็นอย่างนั้นทะเลและมหาสมุทรก็คงเป็นเหมือนแดนเถื่อนที่ใครคิดจะทำอะไรก็ได้นั่นคงไม่ใช่เรื่องดีแน่แต่เขตอำนาจบนท้องทะเลเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและก็ทับซ้อนเกี่ยวโยงกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งมีระบบกฎเกณฑ์หลายขั้นตอนไม่เหมือนกับเขตอำนาจบนพื้นแผ่นดินที่มีความชัดเจนแน่นอนกว่านะครับด้วยเหตุนี้จึงมักจะมีพวกหัวหมอพยายามใช้ช่องว่างของกฎหมายระหว่างประเทศเข้ามาแสวงหาประโยชน์ใต้ท้องทะเลในพื้นที่ทับซ้อนรวมถึงการลอบขโมยโบราณวัตถุทั้งหลายนะครับที่จมอยู่ใต้น้ำซึ่งนับเป็นทรัพย์สมบัติที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และก็ศึกษาเพื่อประโยชน์สาธารณะมากกว่าที่จะปล่อยให้คนบางกลุ่มมาชุบมือเปิดไปหายหลายร้อยหลายพันใบนะครับที่ยึดได้จากออสเตรเลียไทยตัวอย่างหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นในบ้านเราก็คือเหตุการณ์เมื่อปีพุทธศักราช 2535 กรณีออสเตรเลียไทยเรือต่างชาติที่อำพรางสัญชาติไว้หลายซับซ้อนและก็ได้รอบเข้ามาขนสมบัติใต้ทะเลอ่าวไทยไปนับหมื่นชิ้นแต่ทางการไทยสามารถเข้าสกัดเอาไว้ได้ทันซึ่งคุณขันชัยบุญปานได้เล่าถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นเอาไว้ว่าในฐานะสื่อมวลชนเล็กๆตัวหนึ่งก็ขอชมเชยกองบังคับการตำรวจน้ำกองทัพเรือและกรมศิลปากรที่ร่วมมือการทำงานโดยมีกองทัพเรือเป็นพระเอกสามารถใช้ไม้นวมเจรจากับเรือออสเตรเลียไทยที่ชักธงปานามาถึง3 วัน 3 คืนจนเอาโบราณวัตถุทั้งหมดกลับคืนมาได้โดยไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อแถมยังนิ่มนวลอีกต่างหากแต่ก็ใช่ว่าฝรั่งหัวหมอจะยอมกันได้ง่ายๆคุณขันชัยเล่าต่อไปว่าตอนเจรจากันยังไม่ตกลงไอเรือลำนี้ก็ประหลาดชื่อออสเตรเลียไทยแต่ชักธงปานามาซ้ำยังมีอังกฤษเป็นเจ้าของแม่นกฎหมายน่านน้ำระหว่างประเทศเป็นบ้าอ้างสัญญาเจนีวาอ้างเศรษฐกิจจำเพาะได้คล่องแคล่วซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีการเตรียมงานมาเป็นอย่างดีคุณประโชติสังคานุกิจซึ่งตอนนั้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกองโบราณคดีบอกกับศิลปวัฒนธรรมซึ่งเผยแพร่ในฉบับเดือนเมษายนปี 2535 ว่าการยึดโบราณวัตถุจากเรือออสเตรเลียไทยเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ปี 2535 นั้นสามารถยึดของกลางกลับคืนมาได้ถึง 1287 ชิ้นเครื่องปั้นดินเผาส่วนใหญ่ก็ได้มาจากแหล่งเตาเผาในจังหวัดสิงห์บุรีจำนวนกว่า 3,000 ชิ้นและก็เครื่องสังคโลกจากแหล่งเตาเผาในศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยจำนวน 6,500 ชิ้นเครื่องถ้วยเวียดนามประมาณ 300 กว่าชิ้นแล้วก็เครื่องถ้วยจีน 5 ชิ้นนอกจากนี้ก็ยังมีหุ่นกลองทำด้วยไม้ลักษณะของกลองนั้นจะเป็นกลอง2 หน้าและก็เตาเชิงกราน2 เตาแล้วก็ยังมีปืนประจำเรือด้วย2 กระบอกคุณประโชติบอกว่าเมื่อพิจารณาจากรูปแบบและก็ลวดลายแล้วเครื่องถ้วยที่ยึดได้ส่วนใหญ่ผลิตในประเทศไทยซึ่งน่าจะได้มาจากเรือที่ออกจากไทยเพื่อไปค้าขายยังต่างประเทศแต่ข้อร้ายเกิดจมลงเสียก่อนการยึดโบราณวัตถุครั้งนี้จึงถือว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่ในด้านโบราณคดีทีเดียวเพราะคงไม่มีบ่อยนักที่เราจะสามารถยึดโบราณวัตถุของกลางได้คราวหนึ่งเป็นหมื่นๆชิ้นขนาดนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเราจะโชคดีหรือว่าโชคร้ายกันแน่เช่นนี้ได้บ่อยๆหรือไม่แต่เชื่อแน่ว่าทางการไทยของเรากำลังทำงานอย่างแข็งขันเพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติเอาไว้ภาพประกอบนะครับจากหนังสือศิลปวัฒนธรรมฉบับเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2535 คำบรรยายเรียบเรียงโดยคุณปริวัติธรรมปรีชากรพันตารักษ์นะครับแห่งพิพิธภัณฑ์โอสถสภานะครับ